น้องคนเล็กนี่น้องเล็กตัวเล็กไงได้อะไรกินเนี่ยเดี๋ยวไรไหนตัวนี้เปล่าใหญ่ก็งานดิต้นอ่อนงานได้มาเนี่ยทายเลยเนี่ยทายทำเนี่ยเครื่องปรุงยำหอยแบบโบราณนี่ทายเลยนี่ต้องเอาขั้นตอนก็คือเอาปีไปเผาก่อนไปย่างก่อนจะได้กลิ่นหอมแล้วก็มีเผาพริกเผาเกลือเดี๋ยวเขาพริกเขาก็เผาพริกก็ไปคั่วพริกนี่พริกไปคั่วนี่หมดแล้วนะครับนี่ครับนี่คุณยายเขากำลังเตรียมอุปกรณ์เครื่องปรุงเพื่อจะทำการยำหอยโบราณนะครับหอยโบราณเดี๋ยวมาดูครับว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างมีกะปิฮะกะปินี่กะปิย่างย้ายไปย่างแล้วนะครับแล้วก็พริกนะพริกไปคั่วฮะมันจะออกไหม้ๆหน่อยเนี่ยก็ขออภัยขัดข้องเทคนิคครับเมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นี่คือข้าวคือมะพร้าวครับมะพร้าวนะฮะมะพร้าวไปขูดแล้วเอามาคั่วมีกระเทียมหัวหอมเอาไปเผานะฮะคั่วก็ได้แกะแล้วก็ใส่กระทะคั่วก็ได้แล้วก็เอาไปคั่วกระทะคั่วงั้นได้ใส่ใจเตาแล้วแต่จะทำไงเตาแบบโบราณนะเตาแบบอังโล่แบบโบราณเลยคนแก่ยังทำโบราณเลยใช่ไหมคนแก่โบราณหายากนะครับอายุตั้ง80 กว่าแล้วครับ80แข็งแรงครับแข็งแรงบางวันฮะวันไหนกูอยากจะป่วยกูก็ป่วยวันไหนไม่ป่วยกูก็อยากจะแข็งแรงขึ้นมาทันทีวันนั้นนะฮะวันนี้ดีบอกว่าเดินค่อยไหวเดินไม่ค่อยไหวขาแข้งไม่ดีฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวก็รอหอยยังไม่มาหอยก่อนจึงแช่ตัวจะรอก่อนรอคนมาทำก่อนเราหอยลงไปยำแล้วแรกทำเครื่องปรุงแต่โรยแล้วก็เอาหอยลงข้าวก็มาประกอบฮะนี่แล้วเราเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยายมีของเครื่องปรุงฮะเนี่ยเดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะปรุงฮะปรุงเดี๋ยวรอตะไคร้ยายไปเอาตะไคร้จะไปขุดอยู่ฮะไปขุดตะไคร้อยู่ไม่มาคนปรุงก็ไปไหนไม่รู้ครับยังมาหอยก็ไปแช่เย็นอยู่ฮะต้องทำการหอยไปล้างก่อนนะครับถึงจะมาทำการรับประทานได้ของดีต้องช้าหน่อยครับต้องรอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันหน้าตายำเป็นไง